เหล่าทาสผู้รักแมวนั้นไม่พลาดที่จะให้อาหารกอดและพาน้องแมวไปพบสัตวแพทย์และแน่นอนเราให้น้ำแก่น้องแมวด้วยอย่างไรก็ตามปัญหาที่เจ้าของส่วนใหญ่นั้นพบบ่อยก็คือน้องแมวดื่มน้ำน้อยในคลิปนี้เราจะเจาะลึกถึงสาเหตุที่พบบ่อยที่สุด6ข้อที่อยู่เบื้องหลังพฤติกรรมนี้และสิ่งที่คุณสามารถทำได้เพื่อกระตุ้นให้แมวของคุณไม่ขาดน้ำนอกจากนี้เราจะบอกถึงวิธีสังเกตเมื่อเหตุการณ์ร้ายแรงถึงขั้นที่ควรพบสัตวแพทย์แต่ก่อนที่จะเข้าสู่เนื้อหาฝากเพื่อนๆกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจและไม่ให้พลาดข่าวสารรวมไปถึงเทคนิคเกี่ยวกับวิธีการดูแลแมวกันด้วยเหตุผลที่ 1 ชามผิดชามแต่ละแบบนั้นไม่เหมือนกันและเป็นไปได้ที่แมวจะปฏิเสธที่จะดื่มน้ำจากชามบางใบขั้นแรกให้พิจารณาที่ขนาดแมวมักใช้หนวดบนจมูกและหน้าผากเพื่อตัดสินว่าแมวสามารถผ่านพื้นที่เล็กๆได้หรือไม่น้องแมวอาจจะไม่ได้อยากจะดำลงไปในชามน้ำแต่หากชามเล็กจนหนวดของแมวนั้นโดนขอบของชามก็อาจจะทำให้แมวรู้สึกอึดอัดได้นอกจากนี้วัสดุของชามอาจจะเป็นปัญหาได้เช่นกันชามพลาสติกบางชนิดอาจทำให้เกิดรอยขีดข่วนและรอยบุบที่เป็นที่สะสมของแบคทีเรียได้ถึงแม้อาจจะไม่เพียงพอที่จะทำให้ลูกแมวของคุณป่วยแต่ก็อาจทำให้ชามและน้ำในชามมีกลิ่นหรือรสชาติแปลกๆได้สิ่งที่ต้องทำแนะนำให้ใช้สแตนเลสเพราะเป็นวัสดุที่ดีที่สุดสำหรับชามน้ำและอาหารของแมวเนื่องจากมีความแข็งแรงและมีคุณสมบัติต้านเชื้อแบคทีเรียอย่างไรก็ตามหากคุณจำเป็นต้องใช้พลาสติกให้ตรวจดูสภาพของชามและเปลี่ยนใบใหม่เมื่อเริ่มมีรอยขีดข่วนเลือกใช้จานกว้างและตื้นเพื่อให้มีที่สำหรับหนวดที่บอบบางของเจ้าเหมียวและให้แน่ใจว่าพวกเขาจะไม่จุ่มหัวลงไปในนั้นขณะที่ระดับน้ำลดลงเหตุผลที่ 2 ชามอยู่ผิดที่จะเป็นยังไงถ้าตู้เย็นของคุณอยู่ข้างโถส้วมคุณจะดื่มน้ำตรงนั้นอย่างมีความสุขไหมแล้วถ้าเป็นแมวล่ะคิดว่าพวกเขาจะชอบไหมสำหรับนุ่นบางคนอาจจะดูเป็นเรื่องสมเหตุสมผลที่จะรวมข้าวของเครื่องใช้ของแมวทั้งหมดไว้ในจุดเดียวแต่แมวส่วนใหญ่จะชอบให้คุณแยกชามน้ำอาหารให้ห่างจากกระบะทรายทั้งนี้ในป่าแมวจะล่าและกินอาหารห่างจากแหล่งน้ำของพวกเขาเพื่อหลีกเลี่ยงการที่เหยื่อที่ตายแล้วจะปนเปื้อนในแหล่งน้ำสะอาดแต่แมวหลายๆตัวก็อาจจะไม่ได้นำกฎนี้มาใช้กับอาหารเม็ดแล้วแต่หากน้องแมวของคุณหลีกเลี่ยงชามน้ำการย้ายให้ห่างออกจากจานอาหารก็ถือเป็นเคล็ดลับที่ดีที่ควรลองแมวบางตัวก็ไม่ชอบดื่มน้ำในที่เดิมซ้ำๆเสมอไปเพราะอาจทำให้พวกเขารู้สึกอ่อนแอได้ควรทำอย่างไรหากเป็นไปได้คุณควรมีแหล่งน้ำมากกว่า1แหล่งสำหรับแมวของคุณโดยเฉพาะอย่างยิ่งหากแมวหลายตัวอยู่ในบ้านเดียวกันหากจำเป็นชามใส่น้ำควรอยู่ให้ห่างจากกระบะทรายและอาหารและควรวางไว้ในบริเวณที่เงียบสงบเพื่อให้แมวของคุณไม่ต้องกังวลว่าจะต้องต่อสู้เพื่อแย่งชิงแหล่งน้ำหากแมวของคุณหลีกเลี่ยงชามใส่น้ำและตำแหน่งนั้นไม่มีปัญหาชัดเจนให้ลองย้ายจุดดูทั้งนี้แมวเป็นสัตว์ที่อ่อนไหวและบางสิ่งที่นุชคิดว่าไม่สำคัญอาจทำให้แมวหงุดหงิดและเครียดได้เหตุผลที่ 3 ไม่ชอบน้ำนิ่งบรรพบุรุษของแมวนั้นคงไม่มีอาหารจานอร่อยและน้ำดื่มแบบบุฟเฟ่ที่นุชคอยบริการให้พวกเขาจะต้องรับผิดชอบในการค้นหาแหล่งน้ำของตนเองและดูให้แหล่งน้ำนั้นปลอดภัยและไม่ทำให้พวกเขาป่วยการดื่มน้ำที่ไหลเช่นในแม่น้ำและลำธารโดยทั่วไปจะปลอดภัยกว่าที่จะดื่มจากน้ำนิ่งเนื่องจากการเคลื่อนไหวช่วยชะล้างแบคทีเรียและเชื้อราก่อนที่จะสะสมตัวตัดภาพมาที่ปัจจุบันแมวหลายตัวชอบให้น้ำไหลมากกว่าน้ำนิ่งสิ่งที่ต้องทำการให้ลูกแมวดื่มจากก๊อกน้ำเป็นครั้งคราวถือเป็นวิธีที่ดีแต่อาจทำให้เสียน้ำและเงินได้หากไม่มีคนมาปิดก๊อกน้ำในภายหลังวิธีที่ดีกว่าคือน้ำพุแมวน้ำพุเหล่านี้จะหมุนเวียนน้ำช่วยให้ลูกแมวของคุณได้รับรสชาติของน้ำที่ไหลสดๆตลอดเวลาโดยที่คุณไม่ต้องเปิดน้ำทิ้งไว้เหตุผลที่ 4 ไม่ชอบรสชาติเคยไหมที่เพื่อนบางคนนั้นไม่ชอบดื่มน้ำเปล่าเพราะไม่ชอบรสชาติของน้ำธรรมดาบางทีคุณอาจจะเป็นคนนั้นก็ได้ซึ่งน้ำจากก๊อกน้ำนั้นมีคลอรีนในปริมาณเล็กน้อยเพื่อป้องกันไม่ให้แบคทีเรียปนเปื้อน
บางคนนั้นไวต่อรสชาตินั้นมากกว่าคนอื่นๆและแมวบางตัวก็อาจจะเป็นเหมือนกันควรทำอย่างไรคุณอาจจะไม่ต้องซื้อน้ำแร่บรรจุขวดให้แมวของคุณนอกจากว่าคุณจะรวยมากๆให้ลองเติมน้ำซุปจากอาหารเปียกหรือทูน่ากระป๋องลงไปในน้ำสัก 2-3 หยดสารปรุงแต่งรสจะแทรกซึมอยู่ในน้ำและทำให้น้ำของแมวคุณอร่อยขึ้นเป็นพิเศษแต่ระวังอย่าใส่มากเกินไปเว้นแต่ว่าคุณอยากจะให้ทั้งห้องมีกลิ่นเหมือนทูน่าเหตุผลที่ 5 ไม่ชอบดื่มน้ำแมวนั้นวิวัฒนาการมาในสภาพแวดล้อมที่ร้อนและแห้งแล้งซึ่งไม่มีน้ำมากนักพวกเขาวิวัฒนาการเพื่อให้ได้น้ำส่วนใหญ่จากเหยื่อและดื่มน้ำเป็นครั้งคราวเท่านั้นวิธีนี้ใช้ได้ผลดีในป่าแต่อาจจะเป็นปัญหาสำหรับแมวบ้านที่กินอาหารเม็ดเป็นส่วนใหญ่แมวบางตัวปรับตัวกับการดื่มน้ำมากขึ้นได้แต่บางตัวก็ประสบปัญหาทั้งนี้หากแมวของคุณเคยดื่มน้ำมากแต่อยู่ๆก็หยุดหรือแสดงพฤติกรรมที่เปลี่ยนไปอาจเป็นสัญญาณของการเจ็บป่วยหรือการบาดเจ็บที่ทำให้ดื่มน้ำได้ไม่สะดวกควรทำอย่างไรหากคุณมีข้อสงสัยเกี่ยวกับสุขภาพของแมวโปรดปรึกษาสัตวแพทย์ทันทีในระหว่างนี้การให้แมวทานอาหารเปียกสามารถช่วยให้แมวได้รับความชื้นตามที่ต้องการได้หรืออาจจะลองเติมน้ำเพิ่มเติมลงในอาหารเปียกสำหรับในบางกรณีที่แมวของคุณขาดน้ำจริงๆทั้งนี้ไม่ควรเติมน้ำมากเกินไปจนอาหารเปียกกลายเป็นซุปไม่เช่นนั้นแมวของคุณอาจจะเริ่มหลีกเลี่ยงอีกได้เหตุผลที่ 6 น้ำเก่าคุณอาจจะคิดว่าแมวนั้นไม่จู้จี้จุกจิกเกี่ยวกับน้ำในชามมากนักเพราะบรรพบุรุษของแมวป่าดำรงชีวิตจากการดื่มน้ำในแอ่งน้ำได้แต่แมวมักจะปฏิเสธที่จะดื่มน้ำที่ตั้งทิ้งไว้นานเกินไปสิ่งที่ต้องทำควรเปลี่ยนน้ำของแมวทุกวันโดยไม่คำนึงถึงปริมาณน้ำที่เหลืออยู่ในชามใช้โอกาสนี้ล้างชามเพื่อลดแบคทีเรียที่เป็นอันตรายตามหลักการแล้วคุณควรจะล้างจานของแมวอย่างเหมาะสมโดยใช้น้ำร้อนและน้ำยาล้างจานที่ปลอดภัยสำหรับแมวทุกๆ 2 วันวิธีที่จะบอกได้ว่าแมวของคุณขาดน้ำหรือไม่มีหลายวิธีที่บอกได้ว่าแมวของคุณไม่ได้แค่กระหายน้ำแต่ยังขาดน้ำอยู่ด้วยหากคุณสังเกตเห็นสัญญาณเหล่านี้หรือสงสัยว่าแมวของคุณอาจกำลังขาดน้ำโปรดปรึกษาสัตวแพทย์โดยเร็วที่สุดแมวที่ขาดน้ำจะอ่อนแอและเสื่องซึมผิดปกติโดยไม่สนใจเวลาเล่นหรือปฏิสัมพันธ์ทางสังคมน้อยลงน้ำลายจะข้นและตาอาจจะดูแฉะการทดสอบที่คุณสามารถลองทำที่บ้านได้ค่อยๆบีบผิวหนังที่ด้านหลังคอของแมวจากนั้นลองปล่อยและดูว่าต้องใช้เวลานานแค่ไหนจึงจะเด้งกลับมาโดยควรที่จะคืนตัวเกือบจะในทันทีหากไม่เป็นเช่นนั้นแสดงว่าแมวของคุณกำลังสูญเสียความยืดหยุ่นของผิวหนังซึ่งอาจเป็นอาการทั่วไปของภาวะขาดน้ำคุณยังสามารถใช้นิ้วแตะเหงือกของพวกเขาเบาๆหากรู้สึกเหนียวนั่นก็เป็นอีกสัญญาณหนึ่งของภาวะขาดน้ำอาจจะเป็นเรื่องยากที่จะเข้าใจแมวดังนั้นหากต้องการความช่วยเหลือเพิ่มเติมในการทำความเข้าใจพฤติกรรมของแมวของคุณสามารถดูคลิปอื่นๆจากเราและอย่าลืมกดติดตามเพื่อไม่ให้พลาดเนื้อหาใหม่ๆที่จะช่วยให้เข้าใจว่าทำไมน้องแมวถึงทำและไม่ทำเรื่องต่างๆเหล่านั้นสำหรับวันนี้สวัสดีครับ